ศาสนาผีก็แต่ก่อนคนเราก็จะนับถือผีมาก่อนอะไรนะครับแล้วก็มันก็คู่กับเสียงแคนด้วยเพื่อจะใช้เป็นสื่อสารกับผีคืออุษาคเนย์เนี่ยเขาใช้เสียงในพิธีกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นชุมนุมเล่นเสียงเนี่ยคือการมาชุมนุมกันแล้วก็มาเล่นดนตรีเล่นเสียงมาเต้นรำฟ้อนรำเพื่อให้ขวัญตัวเองได้เชื่อมกับมิติลี้ลับเพราะฉะนั้นพิธีกรรมเล่นเสียงจึงพบอยู่ทั่วไปในอุษาคเนย์เท่าที่ผมทราบในแถบอีสานใต้ในละแวกนี้ก็ถ้าชาติพันธุ์เขมรเขาก็จะเรียกมะมวดโจรมะมวดถ้าสวยเนี่ยเขาเรียกว่าสะเองเวลาถึงเดือน6มาเพิ่นสิเลี้ยงควงคือเลี้ยงครูบาอาจารย์มันน่ะเพิ่นก็เฮ็ดทำก้านกล้วยมามุ่งสมัยตะกี้เนาะ ฝังรักขึ้นแล้วก็ห้าวใส่หมัดทึ่งแล้วก้านกล้วยมามุ่งคันจังพี่ฟ้านี่ฟ้อนอ้อมไปมีใครเอาใครตั้งไว้ขันซ้ำยังไงก็ลงนี่ใส่ขันฟ้อนหาคนฟ้อนอ้อมอยู่หั่นล่ะฟ้อนอ้อมมันสั่นใครไปนั่นแหละใครตกใส่มือผู้ใดแสดงว่าผู้นั้นอาการหายครับผมพี่ฟ้านี่พอค่ำ3เที่ยนี่ให้ว่าวงตัวพอเก็บเป็นลมมันโปรแค่บ่ได้เซามันเมื่อยอีหลีครับ3มื้อ3คืนเป็นไดครับผมการชุมนุมเล่นเสียงก็คือการที่ชาวบ้านมาฟ้อนรำเข้ากับเสียงแคนนะครับแล้วก็ฟ้อนเต้นนะครับเพราะฉะนั้นยังคงลักษณะแบบดั้งเดิมเป็นวิธีการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลเพื่อการเฉลิมฉลองแบบขึ้นปีใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นในชุมนุมเล่นเสียงของกลุ่มชาติพันธุ์ก็เหมือนกันลีซูมงเรือพวกนี้ก็ยังคงเหมือนกันหรือแม้กระทั่งในจีนตอนใต้ก็เหมือนกันชุมนุมเล่นเสียงเอาแคนหลายขนาดหลายอันมาชุมนุมกันอันนี้คือลักษณะของรอยดั้งเดิมของดนตรีนี่ผมเล่นมาเกือบหมดหมายถึงผ่านพิธีกรรมเหล่านี้มาเกือบทุกชาติพันธุ์ลาวทั้งลงขวงหรือมะมวดหรือสะเองอะไรพวกนี้ครับผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงแบบขอแม่หรือให้แม่พาไปดูงานมะมวดแถวบ้านบ่อยในตอนช่วงอนุบาลหรือประถมบ่อยช่วงที่มีงานในหมู่บ้านผมก็จะชอบแม่พาไปดูมะม่วงหน่อยแกก็จะพาไปอันนี้ในช่วงเวลานั้นผมรู้สึกว่ามันขลังแล้วก็มันเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเอะใจว่ามันเป็นไปได้ไงวะอะไรเนี้ยมันทำไมคนเขาถึงมีลักษณะท่าทางแบบนั้นได้อะไรเนี้ยเราก็ตอนเด็กเราก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เขาเป็นแบบนั้นได้ทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้นได้มันคือความเชื่อว่าความถี่ของแกนมันสั่นพ้องกับมิติต่างมิติมันจูนแล้วมันก็สั่นพ้องพอสั่นพ้องไอ้ความสั่นพ้องตรงนี้แหละที่มันไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วมันไปโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ในความลี้ลับมันมีภพต่างมิติในความเชื่อและเสียงที่สั่นพ้องออกไปเนี่ยเสียงเสพออกไปเนี่ยมันไปจูนกับอะไรถามว่าผีฟ้าหรือมะมดอันเดียวกันเนี่ยแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันอีกมันแล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่เขาพาทำหรือแล้วแต่หมู่บ้านที่แต่ก่อนทำแบบไหนมาแต่ว่าถ้าบ้านเราที่ใช้แคนหรือบ้านสวยที่ใช้แคนเขาก็มีแคนทั้งหมด
ซอเนี่ยจะมีแค่ชาติพันธุ์เขมรเท่านั้นฮัลโหลเคนน้อยหน้าบอกคิมฮอยว่าเตียตาลอยนี่ปฏิยาทัตตาเนี่ยปฏิยาการว่าชั่วโมงไหมว่าสวัสดีครับเตียงวันนี้ครับคนตาเนี่ยเคนตุ๊กตาเนี่ยช่วงแรกก็เริ่มเหมือนบูชาครูก่อนครับบูชาครูเหมือนไปถึงบอกครูก่อนว่ามาถึงแล้วหรือเล่นให้ครูฟังก่อนในการที่เข้าเขาจะมีสื่อกลางก็คือขันเทียนปักลงแล้วก็จุดเทียนเล่มเดียวนะครับแล้วก็เหมือนเป็นสื่อกลางที่จะเชิญให้ครูเนี่ยมาผ่านร่างเราพอเข้าเสร็จทั้งหมดปุ๊บเขาก็จะลุกมารำฟ้อนอ้อมประรำพิธีเป็นวงกลมนะครับคนที่เข้าแล้วเขาก็จะมาผูกแขนเหมือนรับขวัญที่มาแล้วนะแล้วก็ชวนไปฟ้อนอ้อมประรำพิธีช่วงเวลานี้ที่หยุดเพลงแล้วก็มีอีกคนมาบอกให้เป็นอีกเพลงใหม่ก็คือเขาขอเพลงที่เป็นของเขาที่จะให้ครูของเขาเนี่ยผ่านร่างลงมาได้ใช่ต้องเป็นเพลงเฉพาะของเขาบางคนเขาก็จะผ่านเสียงซอเสียงเจรียงเป็นภาษาเขมรบางคนเขาก็จะผ่านเสียงแคนอะไรแบบนี้ครับซุ้มเสียงแบบนี้วิธีการใช้เสียงแบบนี้แล้วลักษณะของถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าเสียงเสพเนาะหรือเสียงโดรนในภาษาดนตรีตะวันตกเนี่ยเสียงที่มันค้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มันทำให้ความรู้สึกของคนฟังหรือบรรยากาศอึมครึมเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา พอเราเข้าไปอยู่ไว้แบบนั้นนะครับกลิ่นธูปกลิ่นเสียงกลิ่นการลำการร้องเสียงแคนที่กำลังอยู่ในพิธีกรรมอะครับมันทำให้เรารู้สึกถึงสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติจริงๆนะ มันคือโดรน เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นโดรนมันแสดงให้เห็นว่ามันกำหนดจิตของคนกับเครื่องดนตรีเข้าด้วยกันผ่านเสียงที่เป็นโดรน แล้วก็ดังอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าแคนที่จะไปขับกล่อมในการใช้ในแคนพิธีกรรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียงต่ำหมดเลยเป็นแคนที่ต่ำเป็นแคนเขาเรียกว่าแคนใหญ่ย่านเสียงที่มันต่ำเนี่ยมันส่งสะท้อนจิตใจเราที่ให้มันมีความมิสทรีบางอย่างครับฉงนบางอย่างที่นำพาเราไปสู่ภวังค์ตรงนั้นได้เนี่ยซึ่งพอเราไปอยู่ตรงนั้นอ๋อทำไมเขาถึงใช้เสียงแคน ลายแคนที่ใช้ในพิธีกรรม ถ้าฝั่งมะม่วนเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่เพลงก็มีเป็นกรอบอะไรเงี้ยเป็นกรอบชงหลักๆก็จะมี2อันนะครับชงกับเป็นกรอบ ผีฟ้าต้องไล่ไงครับไล่ไงครับไล่ใหญ่ เป็นไล่บวงสรวงไล่ผีฟ้าไล่ไง ลงข่วงผีฟ้อนที่สีคิ้วสูงเนินก็เป็นลายกิจสูตรหรือลายสร้อย มันจะมีเพลงหยิบย่อยเยอะมากในแล้วแต่บ้านแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่อำเภอนะครับว่าในพิธีกรรมเหล่านี้มันมีความงามของมันอยู่มีความงามของไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือเรื่องเครื่องดนตรีหรืออาการประดับตกแต่งในพิธีหรือการแต่งกายของย่ายายที่เขามาร่วมในพิธีกรรมเหล่านี้แล้วก็วิธีการจัดงานเขาเรียกว่าเหมือนงานปาณีตรวมกันอยู่ในที่ตรงนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่าทางจิตใจของคนที่นับถือพิธีกรรมมะม่วนหรือผีฟ้าเหล่านี้อยู่ว่ามันทำให้จิตใจเราแบบเหมือนมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะว่าต้องถ้าแบบเราทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีเงินรายได้หรือความสุขในช่วงปีนั้นได้ให้กับลูกหลานหรือให้กับตัวเราหรือให้แบบคนที่เรารักได้มันก็พูดยากอยู่ว่ามันจะทำยังไงให้แบบพิธีกรรมเหล่านี้มันยังอยู่เหมือนเดิมอยู่แบบที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะอะไรขนาดนั้นมีหลายปัจจัยกับคนที่สืบสานเกี่ยวกับดนตรีด้วยว่าเขามีคนเล่นไหมคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเล่นเกี่ยวกับพิธีดนตรีพิธีกรรมเหล่านี้มีไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็มีส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้วัฒนธรรมเหล่านี้มันสามารถเลือนหายไปทีละเล็กทีละน้อยได้โอ้แต่เป็นเด็กหน่อยมีอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นครูบาอาจารย์มันลมหายไปมันแล้วก็เลยบ่มีเป็นเด็กน้อยก็เห็นเพิ่นลงอยู่ควงเดี๋ยวนี้หมดบ่มีเพิ่นตายไปแล้วก็บ่มีแต่ศรีสะเกษประมาณตีหนึ่งเขาก็จะหยุดแล้วก็เส้นไหว้เครื่องดนตรีครูบาอาจารย์จะมีการเสียงท้ายก็คือคางไก่แล้วเขาก็จะดูว่าคางไก่เนี่ยมีรูปลักษณะอย่างไรถ้ามันแบบเรียวยาวดีก็แสดงว่าหมายถึงทำนายว่ามันดีนะอะไรแบบนี้ถ้ามันแบบโคงอหรือมันไม่สวยอ่ะมันก็จะในทิศทางที่ไม่ดี
โดยปกติผมอ่าเวลาไปงานผมก็จะเป่าแคนเป็นหลัก แล้วก็ตีกลองบินบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป่าแคนเป็นหลักแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้เหมือนหน้าที่มันไม่ได้ถูกฟิกอะไรขนาดนั้น เราก็สามารถเล่นตีคล้องหรือเป่าแคนสลับกับน้องบ้าง ผมก็ในตอนนี้ผมเป็นคนกลัวผีนะจริงเวลาอยู่ห้องอะไรเนี่ยอยู่คนเดียวผมกลัวแต่ว่าถามว่าผมไปเล่นพิธีกรรมผีฟ้าหรือมมดอะไรเนี่ยยิ่งมันก็เป็นผีหรือผีบรรพบุรุษของเรา แต่ผมไม่กลัวแล้วก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกดีในพิธีกรรมเหล่านี้ แล้วก็การที่แบบดูคลิปหรือดูโซเชียลที่อัปโหลดพิธีกรรมเหล่านี้ผมจะชอบหยุดดูมากว่าเฮ้ยรายละเอียดในพิธีกรรมเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างเหมือนเราไหมหรือแตกต่างกันยังไงประมาณตี 2 ตี 3อะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มเล่นใหม่พิธีก็จะดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงประมาณตี 5-6 โมง จะเช้าเขาก็จะเขาเรียกว่าถ้าภาษาเขมรว่าไก่ปากกาแปลว่าเด็ดดอกไม้เขาก็จะเก็บดอกไม้เหล่านี้แหละเพื่อจะขึ้นไปบูชาครูปู่ย่าตายายข้างบนบ้านในหิ้ง รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มาเล่นแบบผีฟ้าหรือมมดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะกับเสียงที่เป็นดนตรีชาติพันธุ์ดนตรีพิธีกรรมอะไรแบบเนี้ยครับผมชอบซาวแบบนี้มากเพราะว่ามันทำให้ผมแบบมีความสุขกับมันหรือมีความตื่นเต้นตื้นตันในเสียงเหล่านี้อยู่มันเสียงเหล่านี้มันอยู่ในร่างกายของผมอยู่ในส่วนลึกของผมมาโดยตลอดแล้วก็เวลาผมได้ยินเสียงเหล่านี้มันทำให้ผมแบบคิดถึงบ้านแล้วก็คิดถึงแบบบรรยากาศเก่าๆคิดถึงปู่ย่าตายายคิดถึงคนที่ล่วงลับเราไปแล้วโดยองค์รวมแล้วมันคือผมคิดว่ามันคือตัวผมในทุกช่วงเวลาที่ตั้งแต่ผมอยู่ในครรภ์แม่แล้วก็เกิดมาเป็นเด็กน้อยแล้วก็ได้ยินเสียงเหล่านี้แล้วก็ได้พบเจอสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดไม่ ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนหรือห่างไกลบ้านหรือไปต่างประเทศ
ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนเสียงเหล่านี้ก็ยังอยู่ในใจผมมาโดยตลอด จริงๆแล้วอ่ะจุดต้นกำเนิดของเสียงดนตรีเองเนี่ยหรือแม้กระทั่งดนตรีอีสานโดยเฉพาะแคนนะครับเป็นเครื่องที่เกิดมาเพื่อเป็นสิ่งที่ใช้สื่อสารเครื่องมือสื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาติเนาะถ้าเราเข้าใจฟังก์ชันว่าแคนคือเสียงที่พูดกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นด้วยตา อาจจะเป็นลำผีฟ้าหรือการใช้บวงสรวงอะไรต่างๆเนี่ย แค้นนี่เป็นสิ่งขนาดหนึ่งเด้ซ้ำกันกับยาขนาดหนึ่งเด้คือว่าเข้ามายาขนาดหนึ่งผู้มาแค้นมากิหลีครับขันฟังแค้นแล้วก็กินเขาได้ไปไทยก็ไปได้มีกำลังวังชาขันว่าแบบบ้านเขาว่าบ่ต้องไปเอายากินยาขันพวกมาแค้นเนาะครับเนาะแบบว่าฟังแค้นแล้วก็ใครๆว่าขันพูดได้ป่วยก็เศร้าไปเลยครับมันอยู่ที่ใจเขาเจ้ามักเขาเจ้าชอบ นี่คือเหตุผลที่เสียงถูกใช้ในพิธีกรรม มันมีความสั่นสะเทือน และมันก็มีความสั่นคล้อง ความสั่นคล้องมันหมายถึงว่า ความถี่เดียวกันกับความถี่อีกอันหนึ่งมันสามารถสื่อถึงกันได้